นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับตรงลานพญานาคนะครับไปบ้านยายหนิงใช่ไหมครับอันนี้ก็เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับที่กกอกเป็นรอยร้าวนะครับอันนี้ก็จะเป็นรอยร้าวนะครับฝนตกหนักเมื่อคืนนะครับดินซุดตัวลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับนี่จะเป็นรอยร้าวเนี่ยครับเป็นรอยแตกนะครับคืนฝนตอนนี้ฝนก็ยังปล่อยๆนะครับยังตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะครับพื้นเริ่มซุดตัวเริ่มเอียงลงแล้วนะครับฐานพญานาคก็โผล่อย่างเห็นได้ชัดนะครับหน้าดินหายไปหมดแล้วนะครับข้างล่างก็จะเป็นดินก็เห็นว่าดินตรงนี้สไลด์ลงนะครับก็อันนี้ก็โผล่หมดแล้วนะครับอยู่ในรถเขียนข่าวหน้าดินหายไปหมดเลยนะครับฝนตกหนักนะครับก็จะเห็นได้ชัดนะครับอันนี้น้ำเจิ่งนองนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเช้าของวันนี้นะครับเข้าด้วยนะครับน้ำก็จะท่วมนะครับอันนี้ก็จะเห็นฐานนะครับฐานก็จะลอยขึ้นมาโอเคนะครับสังเกตว่าหน้าดินหายไปหมดเลยนะครับใช่ครับอันนี้เหมือนไม่แน่ใจว่าหางมันจะเอียงหรือเปล่าครับเพราะว่าดิน
สไลด์ดินสุดลงไปแล้วนะครับ